ดูนี่เป็นอะไรอ่ะข้าวเหนียวไม่ใช่เป็นคนขายข้าวเหนียวคนสำคัญเหนียวเป็นคนเป็นคนตอกข้าวเหนียวคนตอกข้าวเหนียวอยากทำคนตอกข้าวเหนียวมันไม่อยากได้